ดีต้อนรับสู่ช่อง Latest Car Info แหล่งข้อมูลที่ดีที่สุดของคุณสำหรับอัปเดตล่าสุดรีวิวและข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์และรถบรรทุกทั้งในปากีสถานและทั่วโลกหากคุณหลงใหลในรถยนต์หรือแค่อยากรู้เกี่ยวกับรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆวันนี้เราจะพูดถึงหนึ่งในรถกระบะที่แข็งแกร่งและล้ำหน้าที่สุดของปี Ford F-450 รุ่นปี 2026 ไม่ว่าคุณจะทำงานด้านก่อสร้างขนส่งหรือแค่ชื่นชอบรถบรรทุกพลังสูงรุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการทั้งในด้านพละกำลังสมรรถนะและความสะดวกสบายเริ่มจากดีไซน์กันก่อน Ford F-450 ปี 2026 ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ทันสมัยและทรงพลังมากขึ้นกระจังหน้าขนาดใหญ่ดูดุดันยิ่งขึ้นพร้อมกันชนหน้าแบบใหม่ที่เพิ่มความแข็งแกร่งไฟหน้า LED มาตรฐานมีลวดลายใหม่ที่ดูพรีเมียมขึ้นและยังมีสีภายนอกและล้อให้เลือกมากมายเพื่อความหลากหลายในการปรับแต่งด้านสมรรถนะซึ่งเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ F450 ปี 2026 ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ V8 Power Stroke ขนาด 6.7 ลิตรซึ่งได้รับการปรับจูนใหม่ให้แรงบิดในรอบต่ำดีขึ้นเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการลากจูงและบรรทุกหนักรุ่นนี้สามารถลากน้ำหนักได้มากกว่า 37,000 ปอนด์ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับสูงสุดของกลุ่มรถประเภทเดียวกันระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและปรับตามสภาพถนนได้ดี Ford ยังได้อัปเกรดระบบระบายความร้อนและระบบกันสะเทือนเพื่อให้การทำงานหนักมีเสถียรภาพและทนทานยิ่งขึ้นภายในห้องโดยสาร F450 ปี 2026 ให้ความรู้สึกเหมือน SUV หรูมากกว่ารถกระบะใช้งานวัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งดีไซน์ใหม่และการเก็บเสียงที่ดีขึ้นช่วยให้ห้องโดยสารดูหรูหรามากยิ่งขึ้นระบบเทคโนโลยีก็ทันสมัยเช่นกันโดยมาพร้อมซิงค์ 5 รุ่นใหม่หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่คมชัดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อม Google Services ในตัวและยังมีหน้าปัดดิจิทัลพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงอัจฉริยะ Ford ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยด้วยเช่นกันโดยมีระบบช่วยขับขี่มากมายเช่น Adaptive Cruise Control พร้อมระบบหยุดและออกตัวเลน Centering เบรกอัตโนมัติ Blind Spot Monitoring ครอบคลุมถึงรถพ่วงและกล้องรอบคันความละเอียดสูงหนึ่งในฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจคือ Smart Hit Assist ที่ใช้ AI ในการช่วยต่อรถพ่วงให้แม่นยำมากขึ้นพร้อมระบบชั่งน้ำหนักอัตโนมัติและ Trailer Navigation ที่ช่วยหลีกเลี่ยงเส้นทางที่มีข้อจำกัดสำหรับรถบรรทุก F450 มีให้เลือกหลายรุ่นตั้งแต่รุ่น XL ที่ใช้งานง่ายไปจนถึงรุ่น Limited ที่หรูหราสุดพร้อมเบาะนวดไฟฟ้าหลังคา Panorama Head-Up Display และระบบกล้องสำหรับรถพ่วงแบบไร้สายไม่ว่าคุณต้องการใช้งานแบบไหน Ford ก็มีตัวเลือกให้คุณสำหรับราคานั้นแม้จะสูงขึ้นจากรุ่นก่อนเนื่องจากฟีเจอร์ใหม่ทั้งหมดแต่สำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ทรงพลังและไว้ใจได้ F450 ปี 2026 ก็คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์และนั่นคือทั้งหมดสำหรับวิดีโอวันนี้หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง Latest Car Info สำหรับวิดีโอต่อไปขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า